สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปชมการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นง่ายๆด้วยตัวเองนะครับรับรองว่าทำตามได้ง่ายๆและปลอดภัยใช้งานได้จริงตามสโลแกนของช่อง Handyman ช่างประจำบ้านของเราแน่นอนครับพระเอกของเราในวันนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับยี่ห้อ MEX Cube รุ่น 3CSA ขนาด 3,700 วัตต์นะครับก็บอกไว้ก่อนเลยครับว่าอาศัยช่วงวันหยุดนะครับวันที่ 28 29 30 31 ส่งท้ายปีเก่า 62 นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับที่บ้านผมอากาศก็จะหนาวนิดนึงนะครับก็เลยอยากจะได้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเอาไว้ใช้เนื่องจากเป็นบ้านใหม่นะครับยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเลยก็เลยเอามาติดแล้วก็ได้โอกาสนะครับที่จะรีวิวให้ผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับชมไปด้วยกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับบอกนิดนึงนะครับเราต้องเช็คและอ่านคู่มือของเครื่องทำน้ำอุ่นนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่างแรกที่เราต้องเช็คก็คือขนาดนะครับ Circuit Breaker นะครับว่าได้ขนาดไหมนะครับเช็คสายไฟนะครับว่าได้ขนาดไหมนะตามมาตรฐานที่เครื่องทำน้ำอุ่นต้องการไหมนะครับแล้วก็เช็คสายดินนะครับว่าได้ขนาดไหมนะครับทำไมต้องเช็คครับเพราะความปลอดภัยนั่นเองนะครับสายดินนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับดูอย่างสายไฟครับถ้าสายไฟขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของทองแดงเนี่ยมันเล็กกว่าที่กำหนดไว้ในคู่มือนะครับของเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็จะทำให้เวลาใช้งานไปนะครับมันเกิดความร้อนสูงและทองแดงนั้นก็จะขาดเกิดไฟไหม้ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ต้องเช็คนะครับโดยเช็คด้วยใช้ไขควงก็ได้นะครับไขควงเช็ควัดไฟก็ได้ว่าสายไหนเป็นสายไฟสายไหนเป็นสายนิวตรอนนะครับสายไหนเป็นสายดินนะครับเช็คให้เรียบร้อยหรือไม่ก็ถามผู้รับเหมาที่สร้างบ้านเราหรือช่างไฟฟ้าที่ติดตั้งให้กับบ้านเราเพื่อความมั่นใจซะก่อนนะครับเมื่อมั่นใจว่าสายไหนเป็นสายไหนขนาดถูกต้องเบรกเกอร์ถูกต้องแล้วค่อยเอาเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยไปติดตั้งนะครับส่วนรายละเอียดนี้เราไปดูกันเลยครับโอเคนี้เราก็จะมาดูนะครับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับยี่ห้อนี้ครับ MEX Cube นะครับรุ่นนี้มีหลายสีนะครับชื่อรุ่นนะครับ Cube 3CSA นะครับนี่เลยครับ Input นะครับ 3,700 วัตต์ 220 โวลต์นะครับเป็น Water Heater Version 1นะครับราคาก็ประมาณ 5,290 บาทนะครับมีคู่มือติดตั้งให้อย่างละเอียดเลยนะครับมีอุปกรณ์แถมมาในกล่องเยอะแยะเลยอย่างแรกครับเป็นบาร์สไลด์นี่ครับให้ใส่สบู่ได้ถือไว้ความเก่งถือไว้ส่วนเครื่องนะครับหน้าตาของเครื่องนะครับซื้อมาแพงนะครับนี่หน้าตาของเครื่องดูหน่อยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับคำเตือนครับอันตรายถึงชีวิตถ้าไม่ติดตั้งสายดินนะครับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยนะครับต้องมีสายดินนะครับตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้มั่นใจนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับต้องปฏิบัติตามคู่มือนะครับเขาแนะนำมาอย่างดีเลยครับชุด Circuit Breaker นะครับต้องไม่ต่ำกว่า30 แอมป์นะครับสายไฟนะครับที่เป็นสายลายครับกับสายนิวตรอนนะครับต้องใช้สายไฟขนาด2 คูณ 2.5 นะครับรองรับที่ 3,700 วัตต์ได้นะครับของเรานี่เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่น 3,700 วัตต์ก็ใช้ 2.25 นะครับส่วนสายดินก็เล็กลงมาหน่อยก็ได้นะครับเป็น1 คูณ 4.0 หรือ1 คูณ 2.5 ก็ได้นะครับเขาก็จะมีแนะนำให้นะครับอย่างดีเลยนะครับสำหรับใครที่นะครับไม่ใช่ช่างนะครับหรือทำไม่เป็นนะอ่านคู่มือทั้งหมดเนี่ยสักรอบหนึ่งเนี่ยคิดว่าเข้าใจทะลุปลุโปร่งแน่นอนนะครับบวกกับมีพื้นฐานทางช่างเล็กน้อยนะครับก็ไม่น่ายากนะครับตรงนี้ก็มีครับการต่อสายไฟทำยังไงนะครับในคู่มือมีหมดเลยสายดินทำยังไงนะครับมีรูปภาพประกอบนะครับเข้าใจชัดเจนดีนะครับก็ใช้มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับแต่มันมาจบที่รุ่นนี้นะครับซื้อไปติดตั้งในหลายๆที่เนี่ย5-6 เครื่องแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องที่6แล้วนะครับที่มันจบเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในครับเราจะเปิดหน้ากากมันออกมาได้แล้วก็ต้องขันน็อต1 ตัวออกก่อนตรงข้างล่างนี้นะครับออกไว้ก่อนแล้วเราก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาดูครับของใหม่แกะกล่องนะครับ
ซื้อมาใหม่เลยเพิ่งซื้อมาใหม่เลยอันนี้จะลองมาติดบ้านตัวเองดูนะครับเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับก็เป็นบ้านใหม่นะครับข้างในครับดูนะครับ 3,700 วัตต์นะครับหม้อต้มเป็นหม้อต้มทองแดงนะครับความหนานี่ 0.7 นะครับไม่มีการเชื่อมนะครับหม้อต้มเนี่ยรุ่นนี้จะรุ่นดีที่สุดครับทนทานนานครับถ้าเป็นหม้อต้มพลาสติกแข็งแบบทนความร้อนโอเคนี่เกรดหนึ่งเกรดสูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นหม้อต้มทองแดงแต่มีการเชื่อมนะครับก็เกรดนี้ดีสุดก็คือหม้อต้มทองแดงอย่างหนาแล้วก็ไม่มีเชื่อมนะครับสำเร็จรูปเลยสังเกตท่อตรงนี้ครับหลังจากที่น้ำร้อนจะลงมาสู่ฝักบัวเนี่ยมันมีระยะที่สั้นนะครับทำให้น้ำเนี่ยแรงแล้วก็เร็วนะครับสาเหตุร้อนไวได้ดั่งใจแล้วก็เร็วนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้ครับมีฟิลครับมีฟิลตัวนี้นะครับบางทีมันไฟตัดไฟขาดอะไรเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนแค่ฟิลนะครับไม่ไปถึงบอร์ดนะครับต่อมาครับตัวนี้ครับสำคัญมากนะครับรุ่นทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่มีเบรกเกอร์ไม่มีฟิลหรือบางรุ่นมีแค่ฟิลไม่มีเบรกเกอร์บางรุ่นมีเบรกเกอร์แต่ไม่มีฟิลแต่รุ่นนี้ให้มาทั้ง2อย่างนะครับเน้นความปลอดภัยนะครับรุ่นนี้นะครับมีเบรกเกอร์ขนาด30แอมป์นะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็เน้นความปลอดภัยทุกอย่างนะครับคราวนี้ต่อมาครับการต่อก็ต่อง่ายๆเลยครับจากบ้านเนี่ยเราต้องใช้ไขควงเช็คไฟเช็คให้เรียบร้อยว่าสายไหนเป็นสายลายสายไหนเป็นสายนิวตรอนสายไหนเป็นสายดินนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ต่อเข้าตามนี้เลยครับตรงนี้จะมีสัญลักษณ์รูปสายกราวอยู่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับสายกราวใช่จนกลางจะเป็นสายนิวตรอนนะครับแล้วก็ลายนะครับสุดท้ายเอาละครับดูภายนอกเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำที่ใช้ติดตั้งนะครับครับนี่คือจุดที่จะติดตั้งนะครับมีสายดินแล้วเรียบร้อยอันนี้เราเช็คแล้วนะครับสายดินนะครับเราเช็คแล้วนะครับขนาดได้มาตรฐานนะครับส่วนสายไฟนะครับ2 คูณ 2.5 นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับจุดนี้ที่จะติดตั้งครับเดิมก็เป็นฝักบัวธรรมดาครับฝักบัวธรรมดาอันนี้เราจะเปลี่ยนนะครับนี่คือภาพก่อนการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมขั้นตอนการติดตั้งกันเลยครับก็เข้าสายให้ถูกต้องนะครับสายสีน้ำตาลนี่คือเป็นสายลายวัดแล้วจากไขควงวัดไฟนะครับสายสีฟ้านี่ก็คือสายนิวตรอนตรงกลางนะครับแล้วก็สายสีเหลืองนี่คือสายดินนะครับขันให้แน่นหนานะครับระหว่างนี้อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งสับเบรกเกอร์จากไฟบ้านนะครับจนกว่าจะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนตอนนี้เราก็นะครับถึงแม้เราจะเป็นช่างประจำบ้านนะครับแต่เราก็มีมาตรฐานนะครับใช้ระดับน้ำจับครับก่อนที่จะขันน็อตยึดสกรูครับเครื่องทำหมุนให้แน่นนะครับขันน็อตตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับนะครับเป็นทางน้ำเข้าตัวนี้เป็นทางน้ำออกฝักบัวนะครับทางน้ำเข้าเนี่ยมันจะมีตัวมาให้ติดตั้งนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับแรงดันน้ำเผื่อบางทีไดน้ำเข้ามามันดันแรงเกินไปทำให้น้ำข้างในอาจจะไหลเร็วนะครับทำให้มันไม่ร้อนและดังใจนะครับก็จะปรับได้นะครับแล้วก็อย่าลืมลูกยางนะครับแล้วก็ใส่ฝักบัวเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ต่อสายน้ำเข้านะครับเข้าผ่านตัวปรับแรงดันน้ำนะครับให้แน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องใช้ตะแจขันนะครับเดี๋ยวมันจะแตกเบรกเกอร์ที่บ้านนะครับเราจะใช้ลูกนี้ครับ32นี่ครับ B32 ครับอันนี้คือเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเหลือ
ดี๋ยวเก็บสายตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เก็บสายนิดนึงนี่ก็คือภาพติดตั้งโดยสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราทดสอบนะครับโดยการที่กดนะครับลองดูถ้าอย่างนี้นะครับกดตัวเทสแล้วตัวนี้ไฟดับแล้วนี้นะครับเบรกเกอร์สับลงมาแปลว่าทำงานปกติ เราจะใช้งานปกติแล้วก็ดันนี้ขึ้นไปให้เป็นไฟสีเขียวนะครับแปลว่าใช้งานได้แล้วอันนี้ข้อควรแนะนำนะครับใช้งานครั้งแรกเราควรจะเปิดนะครับน้ำก่อนนะครับน้ำออกฝักบัวนะครับเปิดน้ำออกก่อนให้น้ำมันไหลผ่านตัวเครื่องก่อนครั้งแรกนะครับเพื่อกันฮีตเตอร์ขาดนะครับเสร็จแล้วปุ๊บครับค่อยเร่งความร้อนนะครับนี่นะครับดังแก๊กขึ้นมาประมาณนี้เครื่องรุ่นนี้ 3,700 วัตต์นะครับเปิดแค่นี้นะครับน้ำก็ร้อนมากแล้วนะครับนี่ครับนี่เป็นฝาโพชุดที่แถมมากำลังเลยนะครับน้ำร้อนมากนะครับสบายเลยนะครับเปิดแค่นี้ก็ร้อนทันใจเลยครับน้ำแรงมากครับก็สำเร็จเรียบร้อยดีนะครับเวลาใช้งานนะไฟสีเขียวนี้จะติดตลอดนะครับพอเราเร่งอุณหภูมิปุ๊บไฟ power สีแดงจะติดขึ้นมาแปลว่าเป็นปกตินะครับเมื่อเราเลิกใช้งานแล้วก็ปิดดังแก๊กไฟ power ก็จะหยุดไปไฟเขียวก็สแตนบายปกตินะครับก็ขอจบนะครับการรีวิวการแกะกล่องและการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ MEX นะครับรุ่นนะครับนี้นะครับ 3,700 วัตต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ